เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนあっちゃベランダの花がまた枯れてる。毎日水やりしてるのに、もしかして逆にやりすぎ？สวัสดีนะครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Genshin Impact กันด้วยนะฮะอยู่กับผมเทอร์สติวคนเดิมนะครับผมแต่ตอนนี้ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะเพราะว่าผมต้องปรับอะไรตรงนี้แป๊บนึงใช่ผมต้องปรับคอมแป๊บนึงเนื่องจากว่าตอนนี้เราปรับภาพนิดนึงนะฮะสวัสดีครับสอบถามฮะว่ามาครับระหว่างที่รอนะฮะว่ามาถามได้เดี๋ยวไปเก็บภาพแป๊บนึงแต่ถามมาได้แป๊บนึงขออนุญาตเก็บภาพแป๊บนึงตอนนี้ผมทำน้ำหกผมทำน้ำหกดราม่าตอนนี้ตกก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับผม MC ไฟเหมยลุงกันหรือ MC ไฟและป้าลุงกันดีครับที่ไหนจบไวกว่ากันเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะMC ไฟเหมยลุงกันหรือ MC ไฟและป้าลุงกันอันไหนจบไวกว่ากันเหรอพูดยากว่ะทุกคนหนึ่งคือ MC กับไฟกับและป้ามันเป็นตัวละคร DPS เหมือนกันใช่มันโลมันทับกันนะระหว่างไฟกับและป้านะทุกคนมันได้นะทุกคนมันเล่นได้แต่ถามว่าอันไหนดีมันดีถ้ามีจุดอ่อนนะทุกคนถ้าเกิดมันมีจุดอ่อนจิตภาพแบบนั้นโอเคแต่ถ้าไม่มีจุดอ่อนจิตภาพผมก็แนะนำว่าให้เอาลวนเหมยไปลงแคร์ดีกว่านะในความรู้สึกของผมในความรู้สึกของผมเล่นด้วยกันได้ขอให้มีจุดอ่อนจิตภาพมันก็เล่นได้เว้ยทุกคนแต่ถามว่าไหนจบไวกว่ากันเหรอผมว่าพอๆกันในความรู้สึกแต่ผมว่ายังไงภาษีล้วนเหมยดีกว่าผมว่ายังไงล้วนเหมยน่าจะดีกว่าภาษีน่าจะดีกว่านะแต่ละป้าคุณแนะนำนะและป้ากับไฟมันเป็นโลทับกันเล่นด้วยกันได้แต่ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นจริงๆเอาไปลงกับและป้าไปลงกับอีกทีมหนึ่งน่าจะโอเคกว่าในความรู้สึกของผมนะโลมันทับกันนะทุกคนไม่ใช่อะไรหรอกระหว่างและป้ากับไอเนี่ยและป้ากับไฟมันเล่นด้วยกันได้เว้ยทุกคนมันเล่นด้วยกันได้แต่มันจะช้ากว่าเพราะว่าหนึ่งคือไม่มีอะไรนะ weakness ไอประสิทธิภาพจุดอ่อนอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรในภาษาไทยอะ break effect ใช่ไหมไม่มีบัฟ break effect จากของล้วนเหมยมันทำให้เล่นยากนิดนึงแต่เพราะล้วนเหมยตัวสกิลของล้วนเหมยมันสามารถเพิ่ม break effect ให้ทั้งทีม 20% นะครับทุกคนล้วนเหมยมันบัฟได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นคิดว่ายังไงอาจจะจบช้ากว่าถ้าไม่มีล้วนเหมยในความรู้สึกของผมตอนนี้ทุกคนในตี้1160หมดแล้ว MC ยังคาอยู่ที่140อยู่เลยดีครับสวัสดีครับประพังกรและป้าดี MC นี่สิพี่รอตัวหน้าไหมขอดูท่านพ่อหน่อยครับท่านพ่อเหรอ
ระหว่างรออีกประมาณประมาณยังได้อยู่นะทุกคนไลฟ์เป็นประมาณ1 ทุ่มนะดูก่อนแล้วป้านี้มันรอตัวละครที่จะมาในแพทหน้าทุกคนที่เขาลือกันว่าเป็นคล้ายๆตัวแทน MC อีกคนหนึ่งน่าจะน้องอะไรน้องทิงหยุนอะไรนั่นปะไม่แน่ใจที่ได้ยินความฝันมานะแพทหน้าทิงหยุนน้องทิงหยุนความฝันอะทิงอยู่5 ดาวอะแล้วก็ซันเดย์รู้สึกจะเป็นบัฟแบบภาพรวมมากกว่าขอดูท่านพ่อหน่อยเหรอครับได้ครับแต่จะบอกเลยว่าท่านพ่อผมขี้เกียจปั้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นสแตทอาจจะห่วยกว่าชาวบ้านนิดนึงนะทุกคนแต่ท่านพ่อผมไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ62 201เองบอกเลยไม่ได้ดีเพราะขี้เกียจปั้นมากทุกคนอยากอาวุธผมเป็นอาวุธประจำตัวก็จริงแต่แฟกคือบอกเลยว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ยเนี่ยดูดิเนี่ยสแตทอันนี้ถ้วยโอเคนะนาฬิกาก็กลางๆใช้ได้นะแต่ประเด็นคือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกความรู้สึกของผมผมว่ามันดีกว่านี้ได้เว้ยแต่อย่างที่บอกผมขี้เกียจแก้มากควรจะประมาณ70 200กว่านี้เกชิผมแก้สแตทพี่นึกกับโมลันดีมาแล้วนะโอ้ดีดีเดี๋ยวค่อยดูนะจะให้ดูก็แปลก UID มาแล้วกันระหว่างที่รออีกประมาณ5 นาทีอีกประมาณ15 นาทีนะทุกคนก็แพท 5.2 ก็จะมาแล้วนะครับผมรู้สึกจะเป็นชัสก้ากับโอลารอนซึ่งผมคิดว่ายังไงก็ต้องมาพร้อมกับแบบใหม่ได้เป็นเพื่อนผมปะเหมือนผมยืมตัวอยู่จริงเหรอเดี๋ยวดูเช็คก่อนดิลองเช็คดูว่าผมชื่อในเกมชื่ออะไรเดี๋ยวลองเช็คก่อนเผื่อแบบอาจจะแอดไปแล้วแต่อาจจะลืมเดี๋ยวเช็คของคนนี้ก่อนแล้วกันอันนี้จะเช็คเช็คทีละคนอยู่นะอันนี้ยังไม่ได้แอดมาคุณ SSN ตู้โชว์ตัวละครหายไปไหนอ่ะคุณ SSS เอาตัวละครมาโผล่ให้หน่อยเพราะว่าพี่ไม่เห็นตัวละครในเนี้ยใช่ปะตัวนี้ปะทำไมรู้สึกเหมือนเป็น ID ใหม่เลยอะคนนี้ก่อนคนนี้ประพังกรเป็นเพื่อนลูมินเป็นเพื่อนแล้วใช่แต่ของคุณ SSS นี่รู้สึกเหมือน ID ใครอะรู้สึกเหมือน ID ใครผมไม่รู้จักอ่ะ8300เนี่ยเพราะทั้งแรง5เองนะ UID ผิดหรือเปล่าเช็คดีๆนะไปเล่น ID ฟรีทูเพย์เหรอใจเย็นนะลองเช็คก่อนตอนนี้เพื่อนผมกำลังแอดได้เรื่อยๆนะทุกคนก็สามารถแอดได้อีกประมาณ20 กว่าคนนะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ delete บางคนออกแล้วล่ะนะระหว่างรออีกประมาณเท่าไหร่นะอีกประมาณ10 กว่านาทีนะมีอะไรคุยกันได้ช่วงนี้คุยชิวๆซึ่งการที่คาดการณ์ไว้ของผมนะใน 5.2 มันจะมีแมปเพราะว่าตัวละครมาจากเผ่าใหม่อ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีแมปใหม่สัก2 แมปนะฮะแล้วก็ไอ้นี่ทุกคนแล้วก็อาจจะมีแมปเสริมพิเศษผมว่าแค่2 แมปไม่พอมันต้องมีอีกแบบหนึ่งพิเศษมาเนื้อเรื่องหลักมีไหมดูจากโซนถ้าไม่ใช่ตัวมาวิกามาทุกคนยังไงก็ยังไม่น่าจะใช่เนื้อเรื่องหลักอาจจะเป็นแบบแพทพักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะรอสักครู่รอดูว่าแพทมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราฟาร์มช่วงนี้ฟาร์มแปลว่ามันคือ ID Field to Play ใช่ไหมไหนมีคนบอกให้แกดูโมลานีกับไอ้นี่มาดูกันนะฮะโมลานีกับพี่นิวใช่ไหมเอาโมลานีก่อนแล้วกันนะ36,000สแตท56,188ถูกต้องเพราะว่า Artifact Set ถามว่าทำไมถึงถูกต้องนะครับเพราะว่าไอเซต4แฟกใหม่นะครับมันหลังจากอยู่ในค่าวิญญาณราตรีใช้ค่าวิญญาณราตรีอัตราคิดเพิ่มขึ้น 40% 6 วิซึ่งก็รวมแล้วสแตททั้งหมดเนี่ยก็รวมไป 96.1 ซึ่งดีมากแต่ความแรงคิกแอบน้อยไปนิดแอบนั่นนิดนึงนะไอดีบอลน่าจะของสตาร์เร็วก็สงสัยว่าแปลกไหนดูดิสแตทไม่ใช่อาวุธฟิตไม่ใช่อาวุธประจำตัวก็โอเคนะทุกคนไหนขอดูดินาฬิกาใช้ได้เลยนะเนี่ยดีมากมีชำนาญท่าด้วยดีมากครับอันนี้ถือว่าใช้ได้นะอันนี้อัตราคิด15มีชำนาญท่าด้วยโอเครู้ชำนาญท่าแอบเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้นาฬิกาพลังชีวิตถูกต้องครับแต่ได้แอบลงป้องกันไปนิดนึงนะรู้สึกจะไปลง2-3 รอบมั้ง2 รอบมั้งแต่ไม่เป็นไรผมถือว่าความแรงคิดอัตราคิดถือว่าใช้ได้นะ
นี่โอเคความแรงคลิกดีผมถือว่าโดยภาพรวมดีภาพรวมดีนะสำหรับสายฟรีทูเพย์สำหรับสายอาวุธที่ไม่ใช่อาวุธประจำตัวซึ่งดีมากนะผมว่าพี่น้องโมรานีไปได้ไกลและเล่นได้ดีด้วยผมว่าในความรู้สึกของผมถือว่าโอเคนะผมถือว่าดีนะฮะปกติมาดูของพี่นิวบ้างดีกว่าพี่นิวอยู่ไหนอาวุธประจำเอาพอ16 269พอ16 บวก 35ทุกคนเกิดอะไรขึ้นพอ16 บวก 35อัตราคลิกล้นทุกคนมีอาวุธประจำตัวด้วยแน่นอนฮะประเด็นตอนนี้คือ 100% แน่นอนแต่อัตราคลิกจะล้นไปนิดนึงนะอัตราคลิกจะล้นไปถ้าอยากจะให้แบบเพอร์เฟกต์ต้อง65เป๊กๆหรือไม่ก็64ก็ได้แต่นี่มันเกินมา 1.4% ผมว่ามันจะเป๊กมันก็ว่าไม่ได้เพราะมันถ้าเป๊กเกินไปก็จะโดนนั่นไม่ดีเท่าไหร่เนาะอาวุธประจำตัวโอเคสแตทถือว่าดีมากนะโอ้โหแก้นานแค่ไหนเนี่ยแต่บอกเลยว่าสุดยอดมากทุกคนนะพลังโจมตีโอ้เราจะไม่พูดถึงมันเพราะมันดีอัตราคิดพลังในคลิกใช้ได้ฟื้นฟูโอเคนาฬิกาพลังชีวิตถูกต้องครับอัตราคลิกเนี่ยถ้าเปลี่ยนอัตราคลิกไปลงพลังความแรงคลิกอีกนิดหน่อยจะดีมากกว่านี้เว้ยทุกคนไปแลกเปลี่ยนอัตราคลิกสักนิดนึงไปลงความแรงคลิกอีกนิดหน่อยคุณจะได้ประมาณอีก280อะไรนะเพราะว่ายังอัตราคลิกผมว่ามันก็ดีอยู่แล้วเว้ยทุกคนอันเนี้ยที่จริงถ้าจะแก้อะไรอีกอย่างหนึ่งเหรอทุกคนผมจะแนะนำให้แก้โบน้ำเพราะว่าโบน้ำหนึ่งคือไม่ได้ใช้พลังโจมตีกับพลังป้องกันคุณสามารถเปลี่ยนโบน้ำให้เป็นลงความแรงคลิกแทนได้เพราะยังไงอัตราคลิกผมว่ายังไงก็พออยู่แล้วเว้ยทุกคนอัตราคลิกยังไงก็คิดว่าพออยู่แล้วเพราะยังไงก็ได้90%อยู่แล้วถ้าจะเปลี่ยนถ้วยโบน้ำนะฮะให้หาลงความแรงคลิกกับพลังชีวิตแล้วก็ฟื้นฟู3อย่างก็พอแล้วนอกนั้นผมว่าโอเคไม่ต้องไปเปลี่ยนยกเว้นมันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ค่อยไปแก้เอานะส่วนคือถ้าแก้โบน้ำจบนะแค่นี้ว่าแล้วก็ฟาร์มแฟกดีกว่าช่วงนี้ยังฟาร์มแฟกไม่ค่อยได้ดีของดีเท่าไหร่เลยทุกคนเนี่ยได้แต่ของซีโรเนนซึ่งซีโรเนนผมบอกเลยว่าเพอร์เฟกต์ซีโรเนนผมเปิดC2นะเนี่ยเปิดC2บอกเลยดาเมจเบิ่มนะฮะแล้วสแตทผมถือว่าพลังป้องกัน3,600เนี่ยล้นนะแล้วก็ฟื้นฟู178ถือว่าโอเคแล้วสำหรับผมเพราะว่ายังไงฟื้นฟูผมพออยู่แล้วรอเกมแจกที่เปลี่ยนออฟให้ครบ4แล้วแรกเลือกพี่นิวเลยแล้วกันโหมันยากมากเลยนะเปลี่ยนถ้วยผมว่าไปหาถ้วยใหม่จะดีกว่าไหมในความรู้สึกของผมคิดว่านะじゃあ行くよどよめく進学ファイヤーมาเดี๋ยวเราจะคงความแรงจบแล้วฟาร์มแฝกไม่น่าเบื่ออีกต่อไปบอกเลยว่าจบแล้วอย่างไวมันยากมากนะที่จะเปลี่ยนแต่ผมสู้หาแฟกใหม่จะดีกว่าปะในความรู้สึกของผมจริงยังหาของดีๆไม่ได้เลยเนี่ยผมฟาร์มมาทั้งวันเลยเนี่ยみんながそばにいてくれわけ山の地あと何発でしょうก็เป็นนักคิกเด็กคิดแดมแต่ลงเดฟล้วนอย่างนี้ไหมอันนี้ก็ไม่ดีนะในความรู้สึกของผมนะเอาค่าความนักคิกกับฟื้นฟูก็ได้ถ้าอย่างนั้นเอาแค่ความแรงคลิกกับฟื้นฟูก็ได้ก็ดีมากแล้วล่ะ全力攻撃だじゃあ行くよ響け格のねローズクラッカースピあと何発でしょうรอดูอยู่พอดีเลยรอสักครู่เฟย์สวัสดีจ้าแล้วระหว่างที่รอเดี๋ยวรออีกประมาณสัก10 นาทีนะไลฟ์สตรีมจะมาตอนนี้ก็เล่นเกมไปก่อนเอาจริงอยากได้ของดีกว่านี้แต่ของยังไม่มาไม่อยากจะใช้เลซินในการฟาร์มไม่อยากใช้เลซินในการใช้บวกแต่มีดวงจันทร์81เดี๋ยวรอฟาร์มเรื่อยๆแหละผมอาจจะต้องฟาร์มเรื่อยๆ燃えろ
山の地これって三段銃เสร็จแล้วผมหยอดประจำตัวน้องนาอยู่อยากให้น้องนาเล่นกับโมรานีใช่ไหมระวังนะเพราะว่าโมรานีแอบออนฟิลนานอยู่นะทุกคนก็จะอาจจะระวังน้องนามันจะถ้าตายไวปุ๊บมันจะสลับตัวกันไม่ทันไงก็เลยระวังหน่อยแล้วกันเรื่องนี้ระวังหน่อยแค่นั้นเองแปลกดีมายังบอกเลยว่ายังครับผมยังไม่ได้ของดีๆเลยทุกคนอยากแก้พี่นิวกับลิสลี่เหมือนกันนะไม่ใช่ทำอาหารผู้ผิดจะต้องแก้ไอ้นี่นะระหว่างนี้มีอะไรคุยกันได้นะแต่อันนี้ผมดีมากแต่ไม่มีตัวใส่กรรมรอเทพไฟยังไงเทพไฟก็ได้ใส่แต่ปัญหาคือเทพไฟไม่แน่ใจว่าใส่แฟกไหนนั่นแหละนี่แหละคือประเด็นนะตอนนี้ผมยังมีของดีๆไม่ค่อยได้เลยเว้ยคนเนี่ยถ้าจะให้ดีก็ต้องลงความแรงคลิกอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะต้องลงฟันฟูอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยผมบวกแทบตายมันยังหาแฟกอันเนี้ยคือเซตซัพพอร์ตยังไงผมว่าอาจจะเสร็จเร็วกว่าเซต DPS ด้วยซ้ำคุณดูดิแต่ละอย่างออกมาแต่ละทีแบบไม่เข้าใจว่าตกลงเขาจะแกล้งเราอะไรยังไงหรือเปล่านะเป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยบวก4ก็ห่วยๆเหมือนเดิมไม่มีดวงช่วงนี้ไม่ค่อยมีดวงเรื่องบวกแฟกเท่าไหร่ใช้หมดไปแล้วกับตอนแผ่นแรกๆปะไม่น่าแผ่นแรกๆก็ไม่ได้ของดีขนาดนั้นอะเนี่ยบวกดีๆแทบตายก็ยังไม่ได้เนี่ยเป็นต้นอะผมได้ตะเกียงนาฮิดักมาอีกอันไม่นะสงสารเลยได้ตะเกียงนาฮิดักมาอีกอันเหรอไหนก็บวกแล้วเนี่ยอะไรที่บวก4ไม่ได้ทิ้งเลยแล้วกันแต่บางอย่างก็แบบแอบเสียบได้นะแอบเสียดายอยากได้ดีกว่านี้จะเปิดว่าตะเกียงมาไงก็หลุดเลทไงแค่นั้นเองจบเลยแค่นั้นเองมันจบแล้ว ก็คือหลุดเลทถ้าอยากจะไปต่อก็ต้องไปให้สุดอะทุกคนถ้าไม่ไปสุดก็อดก็รับสภาพไปแล้วกันนะผมพูดแค่นี้อยากจะไปต่อต้องไปให้สุดเว้ยพวกเนี้ยอยากจะไปต่อต้องไปให้สุดพวกเนี้ยอาวุธนะครับทุกคนถ้าตอนนี้มันเหลือแค่2ค่าชะตา2ชีวิตแล้วแต่อย่างที่บอกเอาให้สุดถ้าจะลงให้สุดถ้าเกิดมันหลุดเลยแล้วก็ต้องไปให้สุดเว้ยนั่นแหละไปสุกจุดๆโอ้ยใครขอเข้าอะไรโลกอะไรเยอะๆเนี่ยแป๊บนึงดิโอเคสแตทใช้ได้มีดอกไม้ที่พอเล่นได้แล้วผมว่าโอเคแหละมีดอกไม้ที่เล่นได้แหละพอใช้ได้อยู่นะได้ดอกไม้ซัพพอร์ตได้เห็นไหมบอกแล้วผมได้แต่ดอกไม้ซัพพอร์ตไม่เคยได้ดอกไม้ของ DPS หรอกนะอีก5 นาทีนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไลฟ์สตรีมมันจะมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไลฟ์ก่อนเป็นอยู่ไหนวะเดี๋ยวปรับแป๊บหนึ่งนะปรับปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่ง
พี่นิวนี่มีคนติดไอดีไหมฮะมีโมลนีแล้วพี่นิวยังไงก็บีก็ดียังไงก็ดีพีเอสสองห้องยังไงมีดีก็ดียังไงดีพีเอส2ห้องไงทุกคนเดี๋ยวขอเปิดดิสเพย์ออดิโอแป๊บนึงนะไหนขอดูหน้าปกดิโอ้เดี๋ยวให้ดูทุกคนไลฟ์สตรีมมันจะมาแล้วสักครู่หนึ่งนะดิสเพย์ครับเจ้าอยู่ไหนนี่ฮะดูดิหน้าปกเป็นซิลารีกับโอโรลอนแฮะทำไมซิลารีจะมีเนื้อเรื่องหรอนี่พี่ดมเน้นนะบิสชนสักใจมากโมโลนีแบกมากอะบิสจริงและถ้ามีพี่นิวด้วยบอกเลยว่ามันก็จะแบกไอดีไปอีกอันนึงแต่ถามว่ามาแซฟไหมบอกเลยว่าไม่ได้มาแซฟแต่มีไอติดไอดีคุณบอกเลยชีวิตคุณไอดีคุณจะสบายมากขึ้นเยอะนะทุกคนเหลืออีก2 นาทีระหว่างนี้ก็รอคุยกันคาดหวังอะไรกันบ้างใครอยากได้ตัวอะไรรีรันกันบ้างไหมแต่บอกเลยผมได้ยินความฝันรีรันมาบอกเลยว่าสุดยอดมากทุกคนสุดยอดเลยแต่ความหมายบอกเลยมันน่ากลัวนะเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะทุกคนอีก2 นาทีนะระหว่างรอรู้สึกรอบนี้ไลฟ์สตรีมจะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแต่ไม่ใช่เป็นนี่ทุกคนไม่ใช่เป็นนักพากย์นะทุกคนจะเป็นคนที่เป็น localization หรือคนแปลทุกคนเพราะว่าอย่างคือใน VS ยังมี VS strike กันอยู่นะทุกคนก็คือเป็นการประท้วงต่อต้าน AI การใช้เสียงโดย AI อะไรนั่นแหละนะทุกคนแต่รู้สึกบริษัทของท่านมาถ้าพ่อมาผมจะกรี๊ดเลยถ้าพ่อมานี่คือไม่ดีนะหลายคนไม่ดีสำหรับหนึ่งคืออย่าลืมว่ามาวิกาเทพไฟมันมาในแพทหลังนะซึ่งมันดักหน้าดักหลังนะทุกคนมันน่ากลัวนะทุกคนมันดักหน้าดักหลังมันน่ากลัวมากนะทุกคนคนอวยดีใจแต่คนอวยดีใจถูกต้องนะแต่ถ้ามาวิกามาหลังคือไม่ดีใจต่อกับการเงินนะทุกคนระวังเลยแล้วกัน60 วินะทุกคนใกล้แล้วเดี๋ยวปิดแชทก่อนแล้วกันแชทมันเด้งไม่หยุดเลยปิดแชทแป๊บหนึ่งระหว่างรอกันนะฮะฝั่งญี่ปุ่นน่าจะเริ่มไลน์แล้วล่ะแต่ฝั่งอังกฤษยังไม่มาเลยฮะเกิดอะไรขึ้นรอแป๊บนึงเอาจริงผมไม่ได้ไลฟ์นานมากช่วงหนึ่งเพราะว่าหนึ่งคือไม่สุขภาพยังแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสัปดาห์ที่แล้วไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยจะนับครั้งได้เลยไลฟ์แค่ครั้งเดียวมั้งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลงคลิปนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์สตรีมนะครับทุกคนจะมีลงคลิปของ Livestream Patch ในเอพิโซดที่4นะกำลังตัดต่ออยู่แต่คลิปน่าจะลงได้ในวันพรุ่งนี้แหละรอก่อนนะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ผมไปดู Genshin Orchestra ด้วยที่มหิดลสิทธาคารก็เลยจะไปฟังเพลงนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงกันบ้างนะมาแล้วทำไมภาษาเยอรมันวะเอาเป็นภาษาไทยแล้วกันรอเสียงดังไปบอกได้นะทุกคนพี่ท้ายปกติถ้าหลุดอาวุธที่ไม่ใช่หน้าตู้มันจะการันตีหน้าตู้รอบหน้าใช่ไหมแล้วถ้าหลุดได้หน้าตู้หน้ามันจะการันตีหน้าตู้ไหมแป๊บนึงนะอันนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันนะคือปกติคุณถ้าน้องเฟรมหลุดอาวุธตู้หน้าตู้เนี้ยสมมติว่าหลุดอยากเปิดโฮม่ากดโฮม่าเลือกโฮม่าแต่ได้อาวุธในดักแล้วถ้าเกิดเฟรมไปเปิดตู้หน้ายังไงการันตีตู้หน้าแน่นอนแต่มันจะเป็น1 ใน 2อาวุธตู้หน้าเว้ยมันจะไม่นับค่าชะตามันจะนั่นไปเลยมันจะไม่นับค่าชะตามันจะถือนับใหม่เขามีค่าชะตาเพื่อให้คุณต้องกดเต็มๆนะแผ่นมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันIn ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Napland. มันคือไม่ได้การันตีหน้าตู้แน่นอนแต่ไม่ชัวร์ว่าเป็นอาวุธไหนแค่นั้นเองเพราะแพทหน้าถ้าเกิดคุณดองไว้
conflict through dialogue. Sometimes you need a third อุ้ย party. ขี่ปืนว่ะ At this time and place, I'll bet the easiest person to find is... His spirit has gotten lost and can't find its way back to his body. I just want to rescue someone, and Granny won't let me. $500 later, and it's resurfaced again. ฮะ I worry that we risk repeating the mistakes of the Cinder City. As long as the soul is involved, I should be able to help. Be free. Take me up. อุ้ยเท่จัดโอ้โหคนคอนถือปืน Time to say hello. Knock him down. อุ้ยชอบแปลสลายสิ้นทุลี It's either your end or mine! Before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever. อ่ะคนแรกมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวก๊อปให้นะทุกคน มาน้อยมาก มาน้อยมากอะไร มาน้อยมากหมายถึงไลฟ์สตรีมมันสั้นใช่ไหม มันเป็นแพทพักอะทุกคน มันไม่ใช่แพทเนื้อเรื่องหลักก็เข้าใจได้นะทุกคน โค้ดแรกมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวกรอกโค้ดไว้นะ เดี๋ยวปักหมุดให้ อย่าลืมไปกรอกโค้ดในเกมก็ได้นะหรือในตัวเว็บไซต์ก็ได้นะครับผมทุกคน มาน้อยถามว่าดีไหมมันก็แล้วแต่ว่าแพทมันดียังไหมแต่ผมว่าเนื้อเรื่องน่าจะตึงๆนิดหน่อยนะเนื้อเรื่องน่าจะตึงๆอยู่ Hey travelers, welcome to the Genshin Impact version 5. แล้วครับผมนะฮะก็localization มา And I'm Kai. We meet again. Whoa, a cuckoo soar. Want to join us? Hey, don't be shy. Come out and say hello. อุ้ยน้องนกน้อย I'm not sure what that meant, but it was adorable. She approves of your compliment. Hey, I didn't know you. อันนี้เป็นเด็กเบบีคูคูซอรัสนะทุกคน Oh, I can't. But I can make an educated guess based เปิด on เสียง her ก่อน body language. โอเค Whoa, are เปิด all เสียงดังนิดนึงเมื่อกี้เสียงน่าจะเบาไปหน่อย friendly as this one? Adult cuckoosaurs are usually very proud creatures, but there are always exceptions. อันนี้เขาจะมาถึงคูคู since ซอรัส our นะ cuckoo friend kicked things off for us, I know just the place to start. The Flower Feather Clan. All right, let's do it. Cuckoosaurs live among the Flower เขา Feather เปิดแมป Clan, ใหม่ก่อนเลย which นะ is วงปีกบุก suspended ผา high นะ above the mountains. This is a tribe of warriors, and most of their people can command the power of the skies. ไป It was the แล้ว Flower ทุกคน Feather Clan's ancient duty to patrol and safeguard the entire region of ก็คือวง Natlan. ปีกบุกผามีหน้า As ที่ elite รับคุ้มกัน special นะ forces, ปกป้อง their ในนั job ท was to นั่นแหละ detect threats, disseminate intel, and quickly neutralize any dangers to the nation. เป็นสายข่าว Though ก the รองอย่างเงี้ยเหรอ circumstances are different now, the tribe never forgot its origins. They still hold trials to assemble the fastest teams in the tribe. The trials test a pilot's skill and teamwork with the cuckoosaurs. Oh, I'm ทดสอบ so เลยบิน pumped about these cuckoosaurs. Yeah, cuckoosaurs are the proudest out of all the saurians. หญิงนกหญิ They งนะ know that they're the kings of the sky. Cuckoosaurs can consume phlogiston to แน่ climb นอนนะฮะ higher ใช้ or phlogiston ในการ perform บิน a นะครับทุกคนเห็น horizontal ปะ roll in midair. แน่นอนนะฮะเราไม่ต้องบินเราไม่ต้องใช้ตัวเราบินเราเปลี่ยนเป็นนกแปลงร่างเป็นนกแล้วบินได้เลยนะทุกคน horizontal roll. In addition, เมื่อกี้เห็นไหมทุกคนเขาเก็บโฟติสตันปุ๊บอะไอโฟติสตันที่อยู่กลางอากาศอะมันจะทำให้โฟติสตันมันเป็นหลอดออกมาจากชั่วครู่นะ Cuckoosaurs are really hard to tame. Yeah, that's true. You need to prove yourself in some worthwhile feat, like demonstrating exceptional archery skill during flight. That's the only way to become a true cuckoosaur rider. Wow, that's so strict. Yeah, tell me about it. But okay, now that we've got a glimpse of the Flower Feather Clan, it's time for a quiz. What? Already? Yep, I hope you're Yeah. prepared. Every tribe in that land has a unique way of communicating with their Saurian companions. The members of the Flower Feather Clan use a special item to summon their cuckoosaurs. What is that item?
A basket filled with their favorite foods? Here's a hint. We just saw the answer in the previous video. อะไรวะ Oh, I remember now. Horn. Ding ding ding! Cuckosaurs live far from the tribe and from each other. อ๋อ So in ใช่ order ใช่ to ใช่ summon them, the tribe's ผมก็ลืม people ไปเลย use whistles and horns นะ to produce loud noises. อันนี้เขาเล่าเกี่ยวกับว่าการเรียกนกมานะทุกคนของกูโซลัส Maybe นะ they sound a little unapproachable compared to other saurians, but don't worry, travelers. If you get into a tough situation, then Chaska, the flower feather เขาแนะนำตัวละครชัสกาก่อนเลย ทุกคน help mediate the conflict. Knich mentioned that her method of mediation is silence. ไก่เกลี่ยของเธอก็คือทำให้สองฝ่ายเงียบปาก Is that true? Well, that's อันนี้น่าจะกรณีที่เขาทะเลาะกันแบบจนแบบจะตีกันตายนะทุกคน Chaska barely needs to intervene. Everyone knows what she's capable of, so people usually find a way to set aside their differences. ขอแค่การปรากฏตัวกับชัสกาทุกคนก็จะแบบ So she doesn't จะ just ไปกัน handle จะไปกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ conflict between humans and saurians. She keeps the peace between people too. Exactly. Chaska was corrupted by abyssal power as a child, so she has a strong compulsion to fight, but she knows how to rein it in. Right. I heard that she was abandoned as a baby. It seems like she's been through a lot. Yeah, but luckily for her, the Cuckosaurs took her in and raised อั her น as นี้ one คือ of their นั่น own. ใครเล่นในเรื่องของแพทในเรื่องของเนเธอร์แลนด์น่าจะรู้นะเขารู้ความเป็นมาของชัสกานะทุกคน เพราะว่าเขาก็เล่าให้ฟังแล้วนะฮะทุกคน When Chaska is in your party, defeating monsters will restore phlogiston to your party. While she's in the Night Soul's blessing state, Chaska can ride and control แน่นอนนะ her เขา gun like ขี่ a กะ Cuckosaur. ขี่ปืนกลางอากาศได้นะ The ทุกคน Soul Sniper doesn't just increase her movement speed and resistance to interruption, it also allows her to get a better angle on her enemies. โอ้ Wow, that mid-air perspective is so cool. Chaska It seems ขี่ so ปืน liberating. Yeah, and Chaska's fierce when she's in the zone. In the Night Soul's blessing state, Chaska's normal attacks deal animo damage to enemies in front of her. เวลากด E นะทุกคนก็จะทำ damage attack in this state, charge attack นะทุกคน cause Chaska to enter a special aiming mode. This นะฮะ allows her to lock onto a set ไปยิงกระสุนได้หกนัดนะทุกคนไม่มีอะไรมาเป็น on field เนี่ยเป็น DPS on field นิดนึงนะทุกคน แล้วค่อยสลับตัวผมว่าชัสกาเล่นไม่ยากเว้ยในความรู้สึกของผมเว้ยชัสกาเล่นไม่ยาก Hydro, นะ cryo, or electro ก็คือเขาบอกว่าหากเป็นตัวละครไฟน้ำไฟน้ำแข็งหรือไฟฟ้าอย่างนี้นะฮะแต่กระสุนก็จะเป็นกระสุนธาตุนะทุกคน เพราะฉะนั้นจะเป็น damage random bullshit มาก Whoa, no way. So Chaska can directly deal other types of ถูก elemental ต้องฮะ damage ชัสกาจะทำ damage หลายธาตุได้ในกระสุนนัดหนึ่งนะ And since she's an animal character, she can swirl them at the same แล้ว time. ก็กระจายธาตุได้ด้วย ซึ่งดีมาก I นะ know, right? Her elemental burst has a similar function too. Chaska fires a gale-splitting Soul Seeker shell during her burst, which deals animo damage. The attack then splits into 6 Soul Seeker shells, which continue to attack nearby enemies. These shells can กระสุน also 6 นัด undergo แบบติดต่อกันนะทุกคน elemental That's so cool. No wonder she's one of the strongest warriors in her tribe. Speaking of her tribe, the warriors from the Flower Feather clan are formidable for sure, but we should also shed some light แล้ว on ก็ those เป็น who เรื่อง aren't. ของเผ่าชนเผ่าของฝั่งชัสกานะครับวงปีกบุกผานะ This people who fail the flight trials, right? They're the challengers who fail to earn. อันนี้เขาเล่าในเรื่องให้ฟังก่อนที่เราจะเล่นว่าที่มาเป็นยังไงนะทุกคน But the name doesn't indicate that those people are weak or deserve to be cast โอ้ยตัวนี้ก็สวยเหลือเกิน The Flower Feather ได้เบ็ดลบ has เป็นได้เบ็ด its ลบที่ own ดีนะ definition of strength. เป็นได้เบ็ดลบที่ดีมาก There's a ในความรู้สึกของผม understanding นะ that the wingless are supposed to be protected until they can fly by themselves. But that assumption is challenged. เป็น in DPS นะครับ Tribal ผม Chronicles ธนูก็ใช้ธนู follow-up. DPS ได้เลยถ้าอย่างนั้น Someone น่ะ will dare to ask, what if you didn't need a Cuckoosaur to fly? If you could change the rules, then maybe there wouldn't be any wingless to begin with. Now, whether that's the right path is for us to discover. Chaska will วันนี้ก็สวยเหลือเกิน also be there to help us find the answer. So, be sure to check out Chaska's Tribal Chronicle if you're interested in what happens. Is there anything else that you can tell us? Remember how I mentioned that Chaska was raised by Cuckosaurs? Yeah, tell us about it. Her Saurian mother will make an appearance in this quest. ไม่ถึงแม่ที่รับเลี้ยง Even though she's joined human society, ผู้คุ Chaska มโซลาร์สี still มัน goes แปลก to จาก visit สี her ตัวปกติ Saurian นะในความรู้สึก mother ของผม on นะ occasion, especially when she needs some help with a tough situation. Oh, so Chaska still has the soft side, even though she's a fearsome warrior. Definitely. The Flower Feather Clan is also the setting for the Archon Quest Chapter 5 interlude,
All fires fuel the Chapter flame. 5 ด้วยเหรอ The tribe is facing a crisis, and they'll need the travelers' help to find a solution. มี Chapter 5 ด้วยเหรอ What kind of crisis? Well, the Flower Feather clan suffered the worst of the abyssal contamination during the battle in version 5.1. It's not just the human body that can't withstand high concentrations. โอเค มีเนื้อ Chapter 5 ด้วย For most people, it also damages the mind. Many members of the Flower Feather clan are suffering from the mental repercussions of the abyss, and the tribe is in desperate need of aid. Ian-san will be there too. After rebuilding her own tribe, the Collective of Plenty, she's traveling around Natland to อ๋อ help ตอนนี้ those เขา in จะ need. โฟกัส The ที่ people of Natland เย็นซานใช่ไหม really value unity, don't they? No one fights alone. That's one of my favorite things about Natland. Oh, wait. It looks like the captain will Uh-oh. also be there. Yes, the captain will also offer โอเค help เราต้อง to เล่น the Chapter tribe. 5 ก่อน ถ้าอย่าง You นั้น may อะ pick up on some interesting information if you pay close attention to what he has to say. The captain rarely gives away too much information in his regular อุ้ย เราจะ interactions. แต่เนื้อน่าจะ But ไม่น่าจะนาน secrecy ป่ะ here seems a little peculiar. So keep an eye out. But of course, restoring Natland's fighting spirit remains the top priority. After all, ดีนะ the คนที่โฟ war กัสเอียน isn't ซานบอก over ถือว่าดีมากนะ yet. ทุกคน The abyssal contamination is ผม still ถือว่าดีมาก around. ที่เขาโฟกัสเอียนซานนะ เพราะเอียนซานเขาจะบทจางมาก Natland needs mental fortitude more than ever before. The Flower Feather clan is pretty close to the Masters of the Night Wind, where the Ictomosaurs live. That tribe could be another good place to recover from the battle. Oh yeah, let's check it out. มา If you อีก head เผ่าวง west ปีบุ from พา the นะทุกคน Stadium of the Sacred Flame and go past the towering walls, you eventually arrive at the settlement of the mysterious Masters of the Night Wind. The tribal settlement offers a unique glowing landscape at night. If you venture even further, then you might encounter the tribe's Wath ผู้อาวุโส Ictomosaur elder, or one of the many Ictomisaurus shamans นะ who can อุ้ย communicate น้อง with ข้างๆน่ารัก spirits. I even heard that the witch doctors who live there can help cleanse your spirit. ล้างชำระล้าง Plus, จิตวิญญาณ the ได้นะ graffiti art is really incredible. In fact, there's something special about this one. Can you figure it out, travelers? It's kind of tricky, right? Well, don't worry. The Ictomosaurs can help us out. Ictomosaurs are known for their wisdom. เป็น They can เจ้าปัญ use ญา their นะ unique sight to detect things that ตรวจ can't จับ be สิ่ง seen through โอ้ normal means. Whoa. โอเค Right. Ictomosaurs are especially skilled at detecting ley lines and phlogiston. They can absorb power from phlogiston objects ข to อง enhance their ข้างคาว abilities. ตัวนี้ Doing รู้สึก so จะต่าง allows กับ them ตัว to jump คูกุส higher, ลัดตัวนี้จะเป็นการโดดแบบสูง even obtain นะ surprising แล้วก็ใช้ rewards. พลังแห่งวิสตอพลังแห่งเจ้าปัญญามาทำเสกของอะไรพวกนี้ทุกคนยังเห็นปะ Create special objects. Oh, I bet that'll come in handy for solving puzzles. Definitely, especially in Tribal Chronicles Mictland, which will become available in version 5.2. The first two acts feature a lot of intriguing puzzles, so be sure to check them out, travelers. Some of them will require the help of an Ictomosaur, and others can be solved on your own. I noticed that Ictomosaurs can perform fast-paced jumps when they have enough phlogiston, and it looks like so much fun. Do we know anyone who can use that ability? Besides the new Saurian, I mean. Yes, Huh? Ororon can โอ้ do it ใช่ too. โอโรลอยก็ทำได้นะ เพราะ Like เป็น the เผ่าเดียวกัน Ictomosaurs, Ororon has the ability to rise into the air. He also has a keen sense of perception. While charging an aimed shot, Ororon will enter the spirit speaker state, allowing him to extract power นั่นแหละ from เขาสามารถ Natland's ยิงได้เหมือน graffiti and ไอ runes. ตัวมิสาลัสนั่นแหละไอตัวข้างคาวเนาะ I was honestly super surprised by his personality. Before the 5.1 Archon quest, I thought that he looked like a stern, stoic, and harsh type of character. ใช่เขาบอกว่า As it turns out, he's just a sweet kid. Yeah, it's kind of unexpected. เขาบอกว่า right? ตอนแรกที่เขาดูว่าแบบดูเป็นคนที่แบบเกรงขามเย็นชะอะไรอย่างงี้แต่ทำไมเขาเป็นเต็มติมเป็น น้อง น้องอะ เป็นน้องแทน True. โดนย้ายดูเข้าไปก็นั่นเนาะทุกคน The Night Wind are known for being eccentric, but Ororon really takes it to the next level. Yeah, it sounds like he does things his own way. I wonder if that extends to his combat abilities. It does. Ororon is a bit different from the Natland characters we've met so far. He doesn't need to depend on the Night Soul's blessing state to gain Night Soul points. ไม่ต้อง and ใช้ he can เพราะว่าอย่าง maintain ที่ the บอก Night โอโรรา Soul's เป็นตัว blessing คนไม่ state ใช่ even ไม่รู้ว่าเป็นออ while ริจินอลนัดลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ That ก็เป็น does คนที่เก็บ sound มันเลี้ยง different นะ from the other Natland characters. So how do his เคยไม่ต้องใช้ abilities work? จำเป็นต้องใช้โฟ Let me กิสตัน start นะ by อันนี้จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ explaining how Ororon gains Night Soul points. This can happen in multiple ways. For example, Ororon can gain Night Soul points when one of his party members triggers a Night Soul burst.
He can also gain them when other party members deal hydro or electro attacks to enemies. ก็คือได้ในโซพอยต์ after จากการ Auroron ทำอิเล็กโทร unleashes ชาร์จ his โอเค Oh, then it sounds like he works well with hydro and electro characters. โอเค Yup. And in combat, when enemies take damage from electro เขาบอกได้ถ้าได้รับ reactions มันเกิด or other ชาร์จไฟ party ฟ้า members deal Night Soul aligned damage, Auroron can consume Night Soul points to enter the Night Soul's blessing state and trigger the Hypersense effect, dealing electro damage. อ่าฮะ Oh, I see. So you need to pair him with the right characters if you want him to gain Night Soul points, enter the Night Soul's blessing โอเคเข้าใจ state, แล้ว and trigger the effect. Exactly. Though I should mention that Auroron doesn't need to be on the field. เขาบอกออโรราไม่จำเป็นต้องเกิดในอยู่ในสนามเพื่อทำให้เกิดอิเล็กโทร He can trigger even Hyper while sense he's ได้นะทุกคน off field? That sounds really useful. Totally. His elemental burst อันนี้เขาไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นนักกับไฟฟ้าในตี้นะทุกคน แต่แค่ถ้าเกิดมีอิเล็กโทรชาร์จมันจะทำได้ดีมากแค่นั้นเองนะทุกคน with his burst to summon a supersonic Oculus, which taunts nearby enemies to draw them in. Once they're up อ๋อนี่คือยั่วศัตรู the เหรอ Oculus releases a sound wave to deal damage. แล้วก็ทำดาเมจ That ด้วย should be great for crowd control. Yes, with Auroron in your party, dealing with large groups of enemies should be a lot easier. And speaking อันนี้ใช้อาวุธอะไร making Hunter นะทุกคนผม things สังเกต easier, Auroron can also improve the exploration experience. ใช้ by energy boosting the ในการบินใน gliding speed of บิน your characters. ก็ลดการใช้ energy ในการบินโอเค Auroron really cherishes his friends. With a little teamwork on his side, I'm sure victory will always be within reach. Cool. แน่นอน So ฮะ we introduced two of the upcoming regions in this update, the Flower Feather Clan and the Masters of the Nightwind. But there's more. Version 5.2 actually introduces another new region. โอเค It's พื้นที่ called ใหม่ Ochkanatlan. โอชคานัทลาน I think we caught a glimpse of this เมืองโบราณนะ ancient ทุกคนมันเป็น city เมืองโบราณของนัทลานนะ the ทุกคน Flower Feather Clan. โอ้ It's really beautiful from far away, but those clouds look kind of ominous. It looks completely abandoned. Is it dangerous? Yes. This is a restricted area in that land due to its severe abyssal contamination, and it seems uninhabited. Over the years, many adventurers have come here in search of treasure or to slay the dragon. Unfortunately, none of them have ever returned. ก็คือไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาได้ Flower จากการปราบ Feather มังกร Clan often sends riders to patrol the area and to prevent people from getting too close. Wait, did you say slay the dragon? Yeah, I know we introduced some adorable saurians earlier, but this creature is actually Mangon! really terrifying. Oh. It occupies this ancient city and น่า guards ไป it มากน่ากลัว fiercely. If it detects an intruder, then it will attack without hesitation. มังกร Okay, that's pretty concerning. It's easy to take human-saurian coexistence for granted these days, but it actually took generations of effort to reach this point. This relationship wasn't nearly so harmonious in the ancient past. โอเค Travelers will need to explore Ochkanatlan to uncover the reason behind this dragon's rampage. โอเค Of สำรวจเกี่ยวกับมังกร course, สินะ travelers won't have to do this alone. Here, take a look. Oh, Wait. what's that? น้อง This is a very important companion who will help us explore Ochkanatlan. His name is Kokoik. โคโคอิ As for his power, well, why don't you take a guess? Okay, is he our moral support? You know, maybe he could make a cute noise every now and then to cheer us up. Hey, let's not put our Tapetlosaur friend out of a job. Little one works really hard. Okay, then I've got nothing. Remember how I mentioned that Ochkanatlan is heavily corroded by the abyss? อ่าฮะ Well, that's where Kokoik comes in. We can use his power to clear abyssal contamination. Follow the direction indicated by his light to collect secret source scraps and enhance อ่า his สำหรับร่าง power. อ b ิสได้หมาย Once ถึงว่า Kokoik has กัด enough power, การ you can การ take him การ to กัด track ก่อนของ down อ b ิส the ได้นะทุกค evil น dragon. โอ้ย ตีมังกรได้ด้วย What a useful little guy. I know, right? Now, travelers can explore Ochkanatlan with two companions, Kokoik and Little One. In fact, I've heard there's even a special token around here that can enable Little One to traverse a volcano. A new adventure with Little One awaits in version 5.2. This update will bring us one step closer to uncovering the mysteries of Little One's past. อ่าฮะ Familiar Saurian companions can also help us explore Ochkanatlan. For example, with the help of a Kaholasaur, we can evade source mechanism attacks. มี With การ the หลบ help อย่าง of นี้ด้วย an Ikitomisaur, we can solve certain puzzles. With the help of a Kukusaur, we might even be able to chase down the evil dragon. But we'll leave the rest for you to discover, travelers. Wait, are those some kind of lava fish? Does this mean we can fish in that ปลา land? ปลาในนัทลานได้แล้ว Yes, ครับ but I've got some friendly advice, travelers.
You should be very careful while exploring Ochkanatlan. Some of the abyssal monsters here แล้วก็ can มอนสใหม่ distort นะทุก their คน appearance to mimic powerful enemies. High-level monsters such as the Tenebrous Papilla can mimic even stronger enemies. Huh? It looks like these monsters take the form of plants outside of combat. Yep, that's true. The Abyss has corroded Natlan's ley lines, allowing these monsters to read the memories inside of them and mimic creatures from Tevat. How do we defeat them? Travelers will need to use elemental attacks to break the enemy's protective void wards. Doing so allows them to take damage and causes them to enter a brief state of confusion. Night Soul-aligned elemental attacks are especially effective against these wards. Wow, the Abyss has gotten so advanced. โอ้ It's scary to think about how much harder these fights will get if these abyssal monsters continue to evolve. Yeah. Okay, that was a lot of information to take in Okay. at once. But before we take our first break, we still have a couple of short announcements. Really short, I promise. First up, limited time exploration rewards will be available. แน่นอนนะฮะพื้นที่สำรวจนะฮะอย่าลืมไปสำรวจด้วยนะฮะแผนพื้นที่ใหม่3พื้นที่นะฮะจะมีของวงปีบุกผาเจ้าแห่งลมราตรีรวมไปถึงอกคณทรานะฮะเมืองโบราณนะถ้าสำรวจปุ๊บก็ได้ถึงสูงสุดถึง400เจมนะทุกคนมาดูตู้ละตู้ Travelers can look forward to ขอบคุณครับที่ชัสกากับลินชัสกากับลินเน่มาบ่อยมากเลยนะแล้วอุรอนแล้วพี่ลิซซี่เราล่ะ Oh my god พูดจบกับนิววิลเลตเหรอ Astral Vulture's Crimson Plumage and 2 new Midland-specific 4-star weapons. อันนี้ตู้ Be sure to check กระ them ชา out ใช่ไหม if you're interested. All right. จะไม่ตีกันตายหรือว่า It's ตู้ time ข้าง for หลัง our เนี่ย first break. ตามลีก Once we เลย come back, ใช่ we ตาม dive ลีกเลย right into the event portion. แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงไงทุกคนอย่างผมมันไม่ค่อยยังผมยังไม่พูดว่าจะเป็นจริง 100% เพราะว่าผมก็ไม่อยากคาดหวังไว้เยอะเดี๋ยวกรอกโค้ดที่2ให้นะครับวิน้องข้าวน่ารักมากแต่บอกเลยเนื้อหาก็แอบเหมือนจะไม่มีอะไรแต่แอบเยอะใช้ได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวอย่าลืมไปกรอกโค้ดกันเยอะๆนะครับผมกรอกโค้ดถูกเปล่าวะ7TLMXSD 243 JR โอเคถูกต้องแล้วเนาะเป็นโหลดดิ้งสกีเหรอ ก็มีแมปใหม่3แมปนะฮะมีในเรื่องของชัสกาในเรื่องของชนเผ่าวงปีบุผาแล้วก็มีชัสกาเนาะแล้วก็จะมีในเรื่อง Archon Quest Patch 4.5 แล้วทำไมข้างๆมันเยอะจังอะ Welcome back, travelers. Welcome back. Let's dive straight into the event section. So in the first event, we'll get to learn more about the Masters of the Nightwind. That's right. In the version กิจกรรมแรกนะครับผม Tomi Spirit Seeking คัมภีร์ศก Scrolls. หาจิบยะอิโตมิก Travelers นะครับ will team up with Sitlali and Auroran to get to the bottom of a mysterious เป็น accident อีเวนต์ชนเผ่านะ that ทุกคน occurred เป็น within อี their เวนต์ของ tribe. ชนเผ่า Travelers will need to วงเผ่า complete เจ้าแห่งลมราตรี combat นะทุกคน challenges to defeat enemies who try to disrupt the ritual. ค They'll รับ also need to reconstruct scenes from the tribe's woven scrolls and gather lost spirits scattered throughout the region. Travelers will only be able to uncover the truth if they collect all the clues. But don't worry, there are also various rewards to earn along the way, including Primo Jams. Ooh, I really like the vibe of this event. Ooh. It looks like ชอบ UI จังอะ Sitlali is performing some kind of ritual. It's also mysterious. When a situation gets tough, it's Granny to the rescue. Definitely. Sitlali and Auroran have some really fun dialogue in this event. I'm always grabbing the popcorn whenever these two interact. They're practically ต่างคน a ตีกันต two-person ลอดเลยนะ show. And speaking of fun, let's get into the event gameplay. First up is the Search for Lost Spirits minigame. ค้นหาจิบยะที่หาย Travelers ไป will have to work together to herd the scattered roaming spirits อ่า into specific zones เล่นแบบ to โคออ earn นะทุกคนไม่มี points. เลยว่า Pay เอา attention to the ดันวิญญาณ conditions on ดัน the field ลูกบอลเนี่ย if you want a เข้า higher ประตู score. นั่นเอ For ง example, travelers can jump on stone slabs that appear on the field. These slabs will break open and release อันนี้ even ไม่เคย more เล่นแล้วน่ารัก spirits. ดีผมเคยเล่นแล้ว Storms may หรือเปล่า also appear during อ๋อ the หรือว่า game. มันคล้ายๆอีเวนต์อันนึงอ่ะ อันนั้นมันเคยอันนั้นมันดันแข่งกันอันนี้ดันช่วยกันดันเนาะโอเคอ๋อโอเค In Evil Banisher, travelers will need to select the right teams to complete the objectives. Completing all of the objectives will award you the Banishing Aura, which allows you to deal AoE damage by spraying paint at enemies.
That paint really matches the Masters of the Night Wind's aesthetic. It's super cool. Yeah, and so does the Spirit Loom in แล้วก็เป็นพัซ restoring เซิลน่ารัก fragment นะ of ฮะ records. Sitlali will use her powers to reveal special fragments. Travelers will need to piece these fragments together and assemble them on a woven scroll. เห็นปะ Make sure that ไม่ you ยาก pay ไม่ยาก attention to the order and positions of the fragments. Oh, there's something แล้ว else ก็ that we จะ should ได้อาวุธ mention. Travelers can อาวุธ obtain a สี่ new ดาวของอีเวนต์นะทุก 4-star คน sword by completing this event. The design definitely fits the Masters เฮ้ย of อาวุธ the สวย Night อยู่ Wind. นะ It looks like some kind of ceremonial artifact. I totally agree. Oh, and this event will allow travelers to learn more about Natland's secrets. Oh. For example, this quest will reveal new clues about a mysterious and legendary place, the Mare Javari. มาเลยจีวารีเหรอ We've been hearing about this place โอ้ since ได้ยินมาตั้งนานแล้วนะ Mondstadt. It'll be nice to get some new information. On a related note, the Adventurers Guild has prepared a new trial for its members. Active adventurers have been invited to take on the challenge, including the Traveler. Travelers will need to complete various challenges อีเวนต์นี้เหมือนเคยมีแล้วนะทุกคน and แต่ไม่ได้ fully แต่ไม่ได้ leverage มา their นานมากแล้ว skills to earn rewards. I know you're up to the challenge, Travelers. Good luck. In Mondstadt-related news, the Knights of Favonius are conducting a war game to improve security tactics in the region. อันนี้เหมือน And who Tower better to Defense test ไม่ใช่ these เหมือน tactics เหมือน than เป็น the การ honorary knight. Be sure to pay close attention to นี่ the มัน game PVP since นี่ the PVP ป่ะ format has changed this time. Travelers will need to select combat units and stratagems to deploy against the opposing formation. Once the lineup is set, the monsters will fight automatically. เหมือนดวล Available กับไอ้ combat ที่ units สุ่ม and ขึ้นมาปะ stratagems are completely random. You know, just to build some unpredictability into the wargame. The มันดวล chances กัน of เอง encountering elite combat units increases as the wargame progresses. Even more elite monsters will be available for travelers มัน to คือดวล use. เหมือน It's a PVP ไม่เกิน volatile PVP นิดนึงเปล่าวะไม่แน่ environment, ใจ so do your best to win as many rounds น่า as น่าจะ PVP กัน possible, นะ earn wargame medals, and collect the rewards. All right, let's keep the excitement rolling in this next event. We actually have a demo, so please take a look. Oh, looks like they're selecting tactics. Double damage? That sounds powerful. นี่คือการ์ดนะทุกคน อันนี้ Whoa, it's automated. Cool. The elemental reaction effects are completely different. This brand new heated battle mode is called Automatic Artistry. อันนี้ก็เล่นการ์ดนะทุกคน Powerful support cards have been added for nearly every elemental reaction. Choose cards that align with your strategies to trigger powerful elemental reactions. The effects will change depending on how you play. In addition, the overall gameplay is very laid อันนี้ back. ไม่ยากนะทุกคนมันเหมือนเป็นปล่อยออโต้ไปเลยเราไม่ต้องปวดหมองในการคิดเองแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะเว้ยอย่าลืมว่าเน้นเอาไม่ได้เป็นแรงเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะไปเล่นก็ได้เอาเหรียญไปTalk about whiplash. That's right. Even if you've never played Genius Invocation before, I really recommend checking out this new gameplay mode in version 5.2. The new version will also bring a few มี updates to Rosalia, regular Sigwin, Genius แล้วก็ Invocation TCG. Do you ever But feel then a Wolf little Lord นี่ cooped ว่ะ up while you're playing card games? Well, don't worry about that. Our next event will give travelers the opportunity to enjoy the great outdoors. In Claw Convoy, travelers will need to help Lamia track down some adopted animals. Travelers will be able to see the animal's point of view มาอีกแล้ว by ฮะ using มุ a มดูมุมมอง special สัตว์นะครับ tool. Once you've managed to deduce their location, you'll be able to track them down. Once the animals are safe and sound, travelers will receive a gift from the mysterious figure who adopted them. I feel like Auroron would really shine in this event. He's definitely an animal lover. I can see that. I'm sure that he would jump at the chance to meet animals from other nations. Yeah. Finally, the ley line แล้วก็เลยแหละ overflow overflow กลับมา event อีกแล้ว will ขอบคุณค return รั in บ version 5.2. If นะ you need คุณสอง Mora or character EXP materials, then keep an eye out. Alright, let's dive into some updates and game optimizations. เก็บ optimization First up is the change to the Imaginarium ตัวละครใน Theater. จินตนาการฮะ Previously, travelers would be returned to the theater lobby after completing a challenge and have to reopen the Fantasia Tome to continue. Travelers provided feedback that this setup interrupted their experience. So, this will no longer be the case in version 5.2. Now, after finishing a battle, all you need to do is click next act if you want to โอ keep เคไป fighting. ต่อเลยไม่ต้องรอนะฮะดีมากครับ บางคนมันแบบทำไมกูต้องกลับมาที่ล็อบบี้แล้วว่ากูอยากไปเล่นต่อนะ อันนี้ถูกต้องแล้วฮะ Travelers who like to configure supports for their friends, a supporting caster record has been added in the new มีสถิ update. ติว่าเขายืมตัวเราเท่าไหร่บ้างแล้วใช่ไหม By looking at the supporting cast. โอเค Cool. ดี It'll be nice to know that our supports are helping people out. Yup.
Oh, and the party configuration ไม่เข้าสปอยเลย mechanic นะ has น้ำ also ไฟฟ้า been แล้วก็ลมนะ optimized. ทุกคนไอ Besides Imaginarium elemental filtering, รอบต่อไป the อ่ะ Imaginarium Theater will now feature recommended row icons, elemental statistics, โอ้ and ดี markers for อัน the นี้ดี main อันนี้ types ดี of enemies. That is so helpful. I'll occasionally put together a random team if I've just started experimenting with some characters, อันนี้ but ดีอันนี้ดี this information should make it a lot easier to form strategic teams. These markers will display key information on how to counter enemies, but in a much more prominent position. Hopefully, this change will make it easier for travelers to form the best teams. Yes. Now we can directly see which elements work best against specific enemies. That's definitely going to save some time. For sure. And we can expect even more optimizations in the future as travelers continue to provide ก็ยัง valuable ไม่รับ feedback ส่ง about ฟี their ดแบ็กก็ส่งไปเรื่อยๆกันได้นะครับทุกคน Okay, let's introduce the other system optimizations ยังไม่ coming มี in โหลด version artifact โหลดเอาใช่ไหม 5.2. You can now sort 5-star artifacts in your inventory based on when you obtained them. อ๋อ from the เลือกได้ most ว่าจะเป็น recent to ใช้ the latest. artifact ที่ได้รับมา Second, the animations for crafting materials, forging weapons, building furniture, and cooking dishes are now shorter in length. โอเคดี That's really nice. The dev team designed a lot of intricate animations for these features, but it can feel a bit frustrating when you have to watch them over and over again. There will also be several optimizations for the Serena teapot. The seed dispensary can now hold more of every type of seed. You'll be able to purchase wood at the Realm เก็บได้มาก Depot ขึ้น in โอเค exchange กำลัง for ซื้อ realm ไม้ได้ currency. จากไอ้นี้นะฮะใครที่ In สาย addition, การ the น้ำชาอยู่แล้ว cooldown มันจะ for ดี the มากเลยนะ boon ทุ of ก the คน Elder Tree will be reduced to โอ้ย 5 ดีมาก seconds. ขอบคุณครั This บ way, it will be easier ขอบ for คุณครับ travelers to collect เพราะว่ามัน wood. ใช้เวลานานมากเลยนะทุกคนเวลาเก็บ I've ไม้ been อะ meaning to use some cool replicas in my Serena teapot, but I'm always short on wood. So this should be really helpful. อันนี้ดีมาก Nice. นะเพราะเรา I'm คูล so ดาวน์แล้ว excited มัน for ช่วย you. ได้เก็บไม้ได้ดีมาก And optimizations have been made to artifact locking. The updated lock assistance interface will allow you to configure lock settings with a single click. อ๋อ Just ล็อก hit รวมเลย these นี่หว่าโอเค recommended settings and you're set. The recommended set lock plans Okay. will even update ถือว่าดีนะ automatically ล็อก based รว on ม popular in-game configurations. Of course, if you have your own ideas in mind, then you can always disable the recommended plans to configure custom ones โอ instead. เคยังได้แค่2แผ่นเหรอ Update อยากได้มากก also ว่านี้อะ allows you to batch lock artifacts in your inventory based on the ถือว่าดีนะ recommended general lock optimization plan ค่อย and ๆมาขึ้น set เรื่อย lock ๆซึ่งถือว่าดี plans. มาก This will make it much faster to organize your inventory. In addition, a shortcut button that navigates to the lock assistance interface will be added to the artifact domain challenge screen and the artifact acquisition screen. This should make it easier for travelers to configure their locking rules whenever they want. A star feature will also be added next to the lock button on each artifact. อ่าฮะ Travelers can use this feature to mark their favorite artifacts mark and fact filter by ดีๆ stars นะ to ทุกคน quickly track them down. Finally, treasure compasses will now be able to locate even more treasure locations, including Sealies and time trial อ๋อเลือกซี challenges. รีส์ได้ด้วยเหรอ A quick swap feature will also be added Ôi, đi for đi. treasure compasses and Oculus resonance stones. Enabling this feature will allow travelers to สลับ more สลับ easily use these devices ดีมาก across ดีมากดีมากอันนี้ดีมาก regions. The feature มันต้อง will ปกติมันต้องแบบไป automatically กดไอเทมแล้วต้องมาสลับ switch to the เนี่ยอย่างเช่นเข็มทิศอะเวลาหาสมบัติใช่ไหมทุกคน ปกติมันต้องหามันต้องเกิดเข็มทิศของเมืองตันเอง แต่ทีเนี้ยมันสามารถสับเปลี่ยนได้เลยเว้ย All right, that was a lot of ซึ่งดี info. มาก So this seems มัน like คว a รจะ good ทำตั้งนาน time แล้ว for our second break. It's time for the third redemption code. โค้ดที่3นะทุกคนนี่โค้ดที่3นะครับอย่าลืมไปกรอกกันนะครับผมกรอกจนถึงวันพรุ่งนี้นะทุกคนถ้าใครไม่กรอกพลาดตรงนี้ก็อดไปนะWelcome back, travelers. What else do we have on the agenda, Gabe? We have some very exciting news to share. ครับ After the version update on November 20th, หลังจาก travelers แผ่นวัน will ที่ be 20 able พฤศ to จิ play กายน Genshin Impact สา on มารถ the เอ็ก Xbox บอกได้ Series แล้วนะฮะ X ใครที่เป็น and เครื่อง S. Xbox น่าจะส่วนใหญ่ Log ไทยเราจะเป็น into Genshin PlayStation ป่ะ Impact on Xbox Series X and S consoles
to receive the Wind Glider Wings of Fate's Course Intertwined. Huh? Additionally, Xbox Game Pass Ultimate members can play Genshin Impact via cloud gaming. They'll also find extra rewards in their in-game mailbox. Awesome. All right, that should be everything. โอเค That means that we've reached the end of the special program. Is there anything that you want to say before we go, Kai? Yes, I'm really looking forward to all the new characters. Chaska and her weapons seem really incredible. I'd love to see how her travel chronicle unfolds because she has such an amazing personality. ดีมาก And ดีมาก Auroron seems like a very layered character. The storytelling is definitely going to shine. What about you, Gabe? Yeah, I'm just so excited for players to experience more of the Natland storyline, and we have so much to explore this time. I mean, 2 new tribes and a new area as well. And one thing I've always loved about Genshin Impact is how it's multi-platform. Like, I'm always logging in on different devices depending on where I am, so it's just exciting to see another platform become available for everyone. And yeah, on that note, I hope you have fun with the new version, travelers. Bye. Bye. จบแล้วนะครับผมมานะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนแพทพักมันก็ไม่ได้หนักมากนะแต่ผมว่าสนุกน่าจะมีอะไรสนุกน่าดูนะทุกคนเอาล่ะทุกคนระหว่างนี้เราลองกลับไปดูย้อนหลังไว้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมมาดูกันตั้งแต่แรกก่อนเลยเนาะมาดูของไอตัวทีเซอร์ก่อนย้อนกลับดูทีเซอร์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวสรุปคร่าวๆนะทุกคนมาดูทีเซอร์กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ We're a tribe of warriors. In ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Natland. So Khan's still managing to sow discord, even after all these years. If you want to resolve a conflict through dialogue, sometimes you need a third-party เห็นซัส facilitator. ก้าดูเวสเทิร์นมากเลยนะทุกคนแน่นอนเขาถือ At this time เขา and ถือปืน place, บินได้ but the easiest person to find is His spirit has gotten lost and can't find its way back to his body. I just want to rescue someone, and Granny won't let me. "500 years later, mystery surfaced again. I worry that we risk repeating the mistakes of the Cinder City. As long as the soul is involved, I should be able to help. Be free! Take me up! นี่ยิงปืนนะฮะ Time to say hello. knock him down. It's either your end or mine! Before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever. นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะแน่นอนชนเผ่าแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็วงปีกแน่นอนนะฮะมีวงปีกบุกผานะครับแล้วก็มีนกคูคูสลัดซึ่งสามารถไม่บินได้นะทุกคนไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วต่อมาแน่นอนนะฮะวงปีกบุกผาก็มาพร้อมกับตัวละครชัสก้านะครับผมซึ่งชัสก้าเวลาชัสก้าจะสามารถบินได้เหมือนคูคูสลัดเลยนะฮะเหมือนที่เห็นในนี้เห็นเกตที่อยู่ด้านซ้ายไหมครับก็คือเกตโฟจิสเกตไอตัวไนโซอะไรนั่นแหละถ้าเกิดเกตไนโซหมดนะฮะมันก็จะใช้เกตโฟจิสสั้นต่อถ้าหมดปุ๊บก็เราก็จะล่วงกันนั่นเองนะไม่มีอะไรมาก Yeah, and Chaska's fierce when she's in the zone. In the Night Soul's ถ้าตาเราคอยไหมผมว่าตาเราคอยชัสก้าเหมือนกันนะอาจจะเป็นทุกคนบอกมันจะไม่จำเป็นเปิดหรอกแต่ผมว่าในความรู้สึกผมว่าเปิดไว้ก็ดีอย่างมากก็เป็นแดเมจลมที่เป็นแปลกกว่าชาวบ้านปกติจะมีแต่แดเมจลมที่มันเพียวๆใช่ไหมอันนี้คือแดเมจลมที่แบบแรนดอมบูชิตมากอะในความรู้สึกของผมอะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวละครตึงตัว DPS ลมที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะฮะ In addition, for every pyro, hydro, cryo, or electro อ๋อนี่คือคุณเห็นไอ้กระสุนธาตุไหมมันจะทำปฏิกิริยาธาตุแบบเบิ่มๆรัวๆแบบแรนดอมบูชิตมากอะทุกคนแล้วปฏิกิริยาอะไรที่ทำได้บ้างก็โอเวอร์โหลดชาร์จไฟฟ้าซูเปอร์คอนดักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนระเหิดอะไรไฮโพไลซ์อะไรเงี้ยแล้วก็เมลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอกเลยแรนดอมบูชิตมาก Chaska fires a gale-splitting Soul Seeker shell during her burst, which deals animo damage.
The attack then splits into ใส่อะไรไปบ้างเหรอ ส่วนใหญ่ก็เห็นคนก็ฟูริน่าเบนเน็ตอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าอย่างชัสก้าก็ทำไดเมจตามธาตุที่เรามีอยู่ในทีมอยู่แล้วเนาะ So cool. No wonder she's one of the strongest warriors in her tribe. Speaking of her tribe, the warriors from the Flower Feather clan are มันเล่นดับ formidable เบิลชิดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะฮะว่าไม่ทำอิเล็กโทรชาร์จ on those who aren't as skilled. Oh, are you talking about the wingless? That's what the tribe calls people who fail the flight trials, right? They're the challengers who fail to earn the recognition of a Kukosaur. Exactly. But the name doesn't indicate that those people are weak or deserve to be cast aside. The Flower Feather Yes. clan has its แล้ว own ก็มีเควสของ definition of เผ่าวงปีก strength. บุปผานะฮะก็แอด There's คือ a F3 เหมือนเดิม tacit นะครับผม understanding that the wingless แล้วก็ are supposed to be เดี๋ยว protected สักครู่นะทุกคน until they can fly by themselves. But that assumption is challenged in Tribal Chronicles Tlalocan. Someone will dare to ask, what if you didn't need a Kukusaur to fly? If you could change the rules, then maybe there wouldn't be any wingless to begin with. นะทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็แน่นอนนะฮะมีอาคอนเควส chapter ใหม่ chapter 5 นะทุกคนคือกำลังฟื้นฟูนัทลานนะฮะแล้วก็มาแนะนำวงปีก Known for แนะ their นำเผ่าอิโตบิซอลัสนะฮะก็คือเผ่าวงปีกอะไรเจ้าแห่งลมราตรีซึ่งจะเป็นใช้ปัญญาในการไขปริศนาต่างๆนะ Ectonosaurs are especially แล้วก็ตัวโอโลรอนนะครับโอโลรอนจะเป็นตัวทำเน้นอิเล็กโทรชาร์จเป็นหลักนะทุกคน Let me start by explaining ยังอิเล็กโทรชาร์จ how ง่ายๆเลย gains อิเล็กโทรชาร์จ nitro ง่ายๆเลย points. แล้วก็มีพื้นที่ใหม่อีกพื้นที่หนึงคือโอคานัทลานซึ่งเป็นเมืองเผ่าโบราณซึ่งจะมีเควส But there's more. เควสเขาเรียกว่าเควสโลกหลักของตัวน้องเทเบลิซอรัสหรือน้องตัวน้อยอ่ะที่เราได้เก็บได้มานะครับผมไม่มีอะไรมาก Oh, I นอกนั้นก็ think มี we แบบ caught บอ a สใหม่ glimpse of อี this เวนต์ ancient ใหม่ city อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ located ตู้ at the ตู้ก Flower ระชา Feather นะฮะก็มีชัสก้ากับลินเน่แล้วก็มีโอโรรอนอยู่ในตู้ชัสก้านะครับผม And รวมไปถึงครึ่งหลังก็จะมี in the second half of version ฟูจงและพี่ดิวซึ่ง we'll have a returning event ยังเป็นตัวโลกที่ดีที่สุดนะจงหลี The พี่ดิวก็ยัง weapon เป็น banner หนึ่งใน featured เดเมจที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็มีอาวุธใหม่ Astro นะฮะ Vulture's ก็ crimson plumage เก็บเพชรได้ดีนะทุกคนนอกนั้นก็เป็นอีเวนต์นะฮะแล้วค่อยไปดูกันเองแล้วกัน Be sure to นะครับ check them out if ไม่มี you're อะไรมาก interested. All right, it's time for our first break. Once we come back, เดี๋ยว we'll dive ขอดู right ฝั่ง into the ภาษาญี่ปุ่น event. บ้างได้ไหมขอดูฝั่งญี่ปุ่นยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย に強力な支援カードが追加されています。 ญี่ปุ่นยังไม่จบแฮะ それらのカードを使用することで元素反応をいろいろと強化できます。戦略の立て方はใช่ญี่ปุ่นยังไม่จบ 無 แฮะ 限大ですので、ぜひ皆さん模索してみてください。 ญี่ปุ่นยังไม่จบแต่ไอวิดีโอหลักมายังอ่ะน่าจะยังนะทุกคนยังไม่มานะ はい、そしてその名の通り、オートメーション対局は流れるように自動進行をします。早く空をかけることができます。これほどの年数を経てもなお、オチカンの残した毒で対立を引き起こすとは。会話で対立を解決するにはまずは เขาฟัง 対 ก่อน 話 ญี่ปุ่น を促せる ผม 人 เล่นภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักไง この時間一番捕まえやすいのは彼のスピリットがどこかで迷子になって体に戻れなくなってる。僕はただ人を助けたい。だがばあちゃんはそれを許してくれなかった。 นะประมาณนี้ 500年経って再びそれを目にするとはな。心配なんだ。かつての怪人の都での過ちをまた繰り返すのではないかと。魂のことなら僕には自由になれ。風が立つぞ。さあみんなに挨拶だ。消え失せろ。お前らが死ぬか俺が死ぬか決着をつけてやる。最後を迎えるその瞬間まで俺たちは全力で抗わねばならないのだ。ถือว่าไม่นานนะทุกคนนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวแพท 5.2 ผมรอของตัวเมืองนัทลาเลยว่าจะเป็นยังไงเมืองโบราณนะทุกคนนะรอเมืองโบราณของนัทลาเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอย่าลืมไปกรอกโค้ดกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกโค้ดนะฮะมีเวลาจนถึงวันพรุ่งนี้นะอย่าลืมไปกรอกโค้ดกันเยอะๆนะครับผมก็ตู้ถามว่าดีไหมบอกเลยว่าตู้แรก
กลางๆไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากก็กลางๆนะทุกคนถือว่าดีไปค่อนข้างไปทางดีเพราะว่ายังไงเป็น DPS ทั้งคู่อาวุธยังไงก็ใช้ได้ดีทั้งคู่นะฮะเพราะหนึ่งคือลิเน่ก็ชาร์จแอตแทกใช่ไหมของคาสก้าก็จะเป็นชาร์จแอตแทกเหมือนกันแต่แค่มันคนละฟีลกันอย่างลิเน่มันเป็นธนูที่อย่างอ่ะมาดูกันธนูกันนะทุกคนเดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนึงอ่ะมาดูธนูกันว่าทำไมธนูลิเน่ถือว่าดูโอเคนะทุกคนเดี๋ยวหาตัวลิเน่ก่อนที่เราจะไปกันนะทุกคนอย่างลิเน่นะฮะอาวุธประจำตัวนะฮะก็คือความ First Grade Magic นะทุกคน First Grade Magic ทำอะไรได้ครับผมพลังโจมตีพื้นฐาน208ความแรงคิกของ 16.2% นะฮะก็คือเป็นความแรงคิกนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะฮะชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น 20% ทำไมดียังไงชาร์จโจมตีลิเน่ได้ใช้ชาสก้าได้ใช้ซึ่งโอเคใช้ได้เหมือนกันแต่ถามว่าที่ต่างกันคือคาสก้าอาจจะไม่ได้ผลของไอ้แพสซีฟเสริมที่ว่าตัวละครที่1ตัวในทีที่มีชีวิตธาตุเหมือนกับผู้สวมใส่จะทำให้ตัวละครนั้นเอฟเฟกต์กิมมิกนะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ถ้าต่างธาตุกันจะต่างกันที่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จะเพิ่มขึ้นแทนเพราะฉะนั้นอาจจะคาสก้าอาจจะไม่ใช่เพราะคาสก้าเขาบินอยู่แล้วทุกคนเขาชาร์จบินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะเล่นไม่ค่อยได้อาจจะไม่ได้แพสซีฟนี้เท่าไหร่นะแต่อาจจะได้แพสซีฟชาร์จโจมตี 20% ซึ่งก็ถือว่าดีมากแล้วซึ่งเป็นสแต็กสติ๊กที่ดีในความรู้สึกของผมถ้าเกิดชาสก้ามีธนูอื่นไหมบอกเลยว่าธนู DPS ต่างๆใช้ได้เช่นเดียวกันนะทุกคนก็อย่างไอ้นี่ก็ได้ความเสียหายชาร์จโจมตีก็พวก DPS ต่างๆอย่างนี้ก็ได้ฮะเนี่ยพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 20% อันนี้ก็ใช้ได้นะถึงแม้เบสแอทแทกจะน้อยไปหน่อยนะฮะก็ความเสียหายที่ตัวละครที่ใช้อาวุธนี้จะสร้างเพิ่มขึ้น 30% ขอแค่ชาร์จโจมตีขอแค่มีศัตรูบริเวณใกล้เคียงแค่นั้นก็พอนะฮะธนูอะไรได้อีกธนูอามอสก็ได้ใช้ได้เช่นเดียวกันนะทุกคนแต่ไม่แน่ใจว่าไอ้แพสซีฟหลังนี้จะได้เปล่าเพราะว่าแต่มันเพิ่มความเสียหายของการชาร์จโจมตี 18% ซึ่งถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันถ้าไม่มีสกายวอร์ดก็ใช้ได้เช่นเดียวกันฮะในความแรงคิก25ในความแรงคิกประมาณหนึ่งนะฮะนั่นแหละก็ธนูถือว่ามีออปชันให้เลือกค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวชาสก้านะครับผมสำหรับโอโลรอนในความส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรียกตัวชาร์จนะฮะในความรู้สึกก็จะเป็นพวกเป็นธนูเป็นซัพพอร์ต DPS เพราะฉะนั้นธนูก็จะเป็นแบบอันนี้ก็ได้เอาเป็นธนูอันนี้ก็ได้เอเลกี้ก็ได้เป็นซัพพอร์ตธนูซัพพอร์ตอย่างเงี้ยแจกซัพพอร์ตหรือจะเป็นธนูอัตราคลิกอย่างนี้หรือเป็นอารีฮันเตอร์ผมคิดว่าเขาน่าจะเบสออน ADK นะในความรู้สึกไม่น่าจะใช้ชำนาญธาตุหรอกนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำเป็นธนู ATK ทั้งหลายนะติงเด็ดใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันแล้วแต่ว่าเราจะเล่นอะไรกันนะต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะทุกคนไม่น่ามีอะไรแล้วนะใช่ไหมเพราะมันเยอะมากเลยนะวันนี้ก็ถือว่าคอนเทนต์ก็เหมือนจะไม่เยอะแต่ก็เยอะนะทุกคนเพราะมันมีแมปใหม่เข้ามาแล้วก็มีอาร์คอนเควสผมนึกว่าจะไม่มีด้วยซ้ำผมนึกว่าจะไม่มีด้วยซ้ำนะก็ต้องรอดูกันว่าในเนื้อหาในแพทหน้าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับทุกคนวันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีสตรีมแต่มีคลิปไลฟ์สตรีมดับเบิลเอ็กซ์โพสเตอร์ในเอพิโซดที่4กันนะฮะสามารถติดตามกันได้เยอะๆกันนะครับทุกคนแล้วก็ไม่มีสตรีมนะฮะศุกร์เสาร์เดี๋ยววันจันทร์อาจจะมาสตรีมกันชินจะเล่นImaginary Theater โรงละครรวมไปถึงอีเวนต์อันนี้ซึ่งคิดว่าน่าจะหมดในอีกประมาณ6 วันนี่แหละก็เดี๋ยวจะรีบเล่นให้เสร็จไวๆกันนะครับก็เป็น2วันจันทร์วันอังคารอาจจะเล่นเซนเลสหรืออาจจะเล่นอาจจะลงคลิปไลฟ์สตรีมก่อนแล้วก็เดี๋ยววันพุธก็อาจจะเล่นเซนเลสหรือไม่ก็ลางดาวเดี๋ยวขอดูตารางเวลาอีกทีหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้คอนเทนต์เยอะมากนะฮะก็เดี๋ยวตามได้กันนะครับทุกคนโอเคนะไม่มีอะไรแล้วครับผมมีอะไรจะถามไหมก่อนที่เราจะจากไปนะไม่ได้จะถามไหมก่อนที่เราจะจากไปถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะได้ไปพักก่อนแล้วล่ะนะก่อนที่จะไปนะฮะให้ดูอะไรก่อนไปไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย นะวันนี้ก็สนุกวันนี้ถือว่าคอนเทนต์ถือว่าเยอะอยู่นะได้แฟกต์ดีๆมาอีกอันนึงเลยแหละทุกคนถือว่าใช้ได้เอาจริงมีของให้ใช้ได้เยอะเลย
ไอเซนซัพพอร์ตเนี่ยไอเซน DPS เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวสลายแฟกบ้างดีกว่าอะไรที่มันห่วยๆก็เริ่มทิ้งแล้วนะทุกคนโอเคงั้นไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะทุกคนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันนะทุกคนเนาะไปแล้วบ๊ายบาย